วัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมอยู่ที่ภูเรือนะครับอำเภอภูเรือจังหวัดเลยไม่ได้เจอกันนานนะครับห่างหายวันนี้ทริปหลังจากโควิดนะครับ3 ปีผมไม่ได้ออกท่องเที่ยวที่ไหนนะครับวันนี้มีภารกิจนะครับที่จะกลับบ้านที่ชัยภูมิก็เดินทางมาทางอำเภอภูเรือนะครับออกมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับก็ได้เตรียมร่างกายนะครับก่อนมาผมก็ตรวจ ATK โควิดเรียบร้อยนะครับเมื่อวานนี้ก็เช็ครถเกือบครึ่งวันออกจากเชียงใหม่นะครับผ่านลำปางผ่านจังหวัดแพร่นะครับมาอุตรดิตถ์มาถึงกิโลเมตรที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้ครับผมมาทางอำเภอชาติการนะครับแล้วก็ผ่านมาทางอำเภอนครไทยนะครับเข้าด่านซ้ายก็มาถึงภูเรือวันนี้เช้าที่ภูเรือนะครับค่อนข้างที่จะอากาศเย็นสบายประมาณ15 องศานะครับมาถึงดึกประมาณนะครับ3 ทุ่มก็เข้าเช็คอินนะครับที่เพลินจิตสวนเพลินจิตนักท่องเที่ยวยังไม่เยอะนะครับวันนี้ตื่นเช้าแล้วนะครับเช็คเอาท์ออกจากนะครับรีสอร์ทเล็กๆราคาถูกๆนะครับข้างถนนอันนี้จะดื่มกาแฟสักนิดหนึ่งแล้วก็จะพาทุกท่านไปที่ลานคริสต์มาสนะครับเป็นแลนด์มาร์คของภูเรือนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันครับที่ลานคริสต์มาสครับตอนนี้เราก็ถึงแล้วครับที่ลานเจาะคริสต์มาสภูเรือกำลังจัดนะครับน่าจะกำลังจัดงานตกแต่งสถานที่รอรับงานปีใหม่อากาศดีนะครับสัญลักษณ์ของภูเรือนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันสถานที่ท่องเที่ยวอีกต่อไปครับสถานที่นี้นะครับวัดพระธาตุสมเด็จพระธาตุนี้เป็นหินนะครับเป็นเหล็กน้ำพรีเป็นเหล็ก
มองไปเห็นเทือกเขาภูเรือนะครับค่อนข้างที่จะสวยงามวัดครับอันนี้ด้านหลังพระอุโบสถนะครับรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9สมเด็จพ่อครับกับสมเด็จย่านะครับรูปสมเด็จย่าตอนท่านทำงานปวสวสวยงามมากน่าจะเป็นไม้มะค่านะครับนี่เป็นพุทธสายาตสุดไม้แกะสลักที่สวยงามมากนะครับเป็นพระพรหมรอบๆตัวครับทำจากไม้ทั้งหมดเลยเป็นศาลาทรงไทยนี่เป็นพระธาตุข้างในเดี๋ยวเราจะไปไหว้นะไหว้พระธาตุอันนี้ให้เห็นจากข้างหน้าให้เห็นจากข้างหน้าก่อนนะครับยอดพระธาตุก็ตอนนี้นักท่องเที่ยวมีรถนำเที่ยวนะครับนี่ก็เป็นวิวมองไกลๆแล้วก็จะเป็นวิวของอำเภอภูเรือนะครับจากที่สังเกตนะครับตรงมุมนี้จะมีพระพุทธรูปอยู่ทั้ง4ทิศเลยนะครับนี่พระอุโบสถใหญ่นะครับข้างหลังเป็นพระนอนนะครับทุกมุมนะครับจะมีพระพุทธรูปทั้ง4ทิศเลยนะครับพระอุโบสถใหญ่ออกแบบได้สวยงามมากนะครับเหมือนกับเราอยู่ในถ้ำเราอยู่ในถ้ำสังเกตครับดูไม้เนื้อแข็งไม่ใช่ไม้สักนะพุทธรูปทองสำริดบางท่านบอกว่าเป็นเด็กพม่านี่วิวภูเรือครับนี่พามาชมข้างในนะครับเป็นปฏิมากรรมสลับนะสวยงามมากเป็นเหมือนเทวดาสลับทั้ง2 ข้างเลยน่ามาท่องเที่ยวครับ
ตรงข้ามกับพระประธานนะครับเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็พระอริยะที่เป็นที่เคารพนับถือของพระอรหันต์นะครับทางภาคอีสานเดี๋ยวผมขออนุญาตไหว้พระประธานครับตรงนี้เป็นด้านหลังของพระอุโบสถนี่รู้สึกนะดูที่ปั้นเป็นที่เป็นวางแต่เป็นข้างนี่กับปั้นที่วันแล้วดูเนี่ยกี่วันเนี่ยดูเนี่ย ขณะที่ท่านทำก็ แตกนะเพราะปูนมันไม่เข้ากัน เป็น วัน เป็นถ้ำนะครับตอนนี้ยังไม่เปิดให้เข้าชมข้างบนตรงนี้จำลองมาจากเขาชิดกูดหรือที่ไหนก็ไม่ทราบแถวพม่านะครับเป็นนั้นกระสือเรื่องไม้ทั้งหมดเนี่ยผู้ใหญ่ นี่เป็นข้างในพระอุโบสถหลังใหญ่นะครับพระประธานก็เป็นรูปกิจกรรมฝาผนังนะครับของพระพุทธเจ้าตอนท่านมีเป็นผานนะครับเป็นจำลองคล้ายๆสวรรค์มีตอนท่านจะเสด็จปรินิพพานมีพระพุทธเจ้าปรึกษาหารือนะครับพระอรหันต์เพราะว่าน่าจะเป็นการแก้ปัญหาต่อปัญหาครามนะครับสวยงามครับทางอะไรครับก่อสร้างคล้ายๆถ้ำนะครับมีเสียงพระพุทธเจ้าพอเราให้เปิดนะครับก็คงเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่สวยงามมาก